ฉีดเบาๆฉีดไปแล้วองฝอยเบาๆกระแสน้ำจะได้อ่อนๆนุ่มนวลต่อต้นไม้ฉีดพ่นไปทั้งต้นตั้งแต่ยอดใบลำต้นแล้วก็หยอดลงไปในกระถางด้วยก้านดอกไม้แย่ๆกลายเป็นสีเหลืองน้ำตาลแล้วนะคะพร้อมจะร่วงโรยน้องไม่ได้โดนผสมจากแมลงถ้าดอกโดนผสมจากแมลงก็จะเกิดเป็นผลเป็นเมล็ดดูสิดอกเต็มเป็นช่อยาวเลยอ่ะร่วงลงมาในกระถางหกหลงเลยลงมาที่พื้นมีต้นมอสต้นประทัดจีนดอกเป็นพวงใหญ่เลยด้วยระยะคุมกระถางเลยไม้ค้ำสูงๆเขาก็จะสูงเป็นพุ่มสูงประตูเลยอ่ะสวยจังเลยต้นไม้หน่อยผักสวนครัวก็ต้องการความชุ่มชื้นแตกใบแตกยอดถ้าไม่ชุ่มชื้นพอเขาจะเฉามีเมล็ดฟ้าทลายโจรร่วงแล้วก็แตกใหม่อันนี้ต้นรุ่นใหม่ละพอเก็บไว้กินเป็นยาค่ะ
งอกมาเต็มเลยหลายต้นเลยเป็นไม้ล้มลุกนะคะเป็นไม้ล้มลุกเป็นพุ่มขึ้นมาเป็นพุ่มสูงเป็นเม็ดเหมือนกันพอออกดอกสีขาวๆคล้ายๆดอกสายน้ำผึ้งแล้วเขาก็จะเป็นเมล็ดเป็นฝักร่วงลงดินก็งอกใหม่ค่ะปลูกครั้งเดียวก็คุ้มไว้กินเป็นยานะคะเป็นหวัดไอเจ็บคออะไรก็รีบเด็ดล้างแล้วก็เคี้ยวได้เลยฟ้าทลายโจรส่วนอันนี้ก็ปลูกไว้เป็นยาเหมือนกันตัดไว้สั้นๆตัวแล้วก็ตัดตัวแล้วก็ตัดต้นสาบเสือค่ะอยู่ข้างทางเยอะแยะไปหมดตั้งแต่ยอดถึงรากเป็นยาปลูกเอาไว้ปลูกไว้ใช้ยางวงช้างกับต้นสาบเสือนะคะรักษาโรคทางเดินหายใจได้ไปหามาปลูกใส่กระถางไว้ในบ้านเลยนะคะอยู่ตามข้างทางเต็มไปหมดค่ะเอามาสัก 2-3 ต้นหรือ 4-5 ต้นก็ได้ปลูกเอาไว้ขยายพันธุ์ในบ้านเวลาใช้ก็คือถอนรากถอนโคนเอาไปตากแดดล้างให้สะอาดเอาไปตากแดดผึ่งแดดไว้เก็บเป็นยาสมุนไพรในบ้านเก็บแบบแห้งๆนะคะแล้วก็ไปต้มกิน